ะระแหน่ ผักชีฝรั่ง ผักแพลวใบงามน่ากินมาก ยังมีอย่างอื่นอีกนะ มาดูนี่ โหระพา ชาพลู ดกมาก นี่ก็ผักหวานนำไปแกงไข่มดแดงเนาะ นี่ก็ต้นชัยยา เก็บมาผัดหรือว่าลวกเนี่ย จิ้มน้ำพริกอร่อยสุดแหละ เนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งเองนะเพื่อนๆ ไม่ใช่อะไรหรอก วันเนี้ยจะนำมาบอกเพื่อนๆว่า รู้ไหมว่ามันมีผักอยู่หลายชนิดมากเลย ที่เราปลูกกินเองได้ โดยที่ไม่ต้องง้อเมล็ดเลย บางคนบอกว่าซื้อกินมันง่ายกำละ10 บาทเอง แต่รู้ไหมว่าทำอาหาร1 อย่างเนี่ยมันไม่ได้ใช้ผักแค่1 ชนิดนะ อย่างเช่นพวกเมี่ยงอย่างเงี้ย พวกต้มยำอย่างเงี้ย มันใช้ผักมากกว่า1 ชนิดนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันหนึ่งที่เราไปซื้อผักเนี่ยมันก็เป็น100ใช่ไหม แล้วลองคิดดูนะ100นั่นน่ะถ้าเราหยอดกระปุกออมสินนะเพื่อนๆไม่ได้โม้นะลองทำมาแล้วประมาณปีหรือ2 ปีก็ไม่แน่ใจเนาะมันซื้อทองได้เป็นบาทนึงแน่เป็นไงจ๊ะเห็นประโยชน์หรือยังแล้วผักที่นำมาเสนอในวันนี้มันเป็นผักที่ไม่ต้องปลูกด้วยเมล็ดด้วยนะปักชำล้วนๆการปลูกผักสวนครัวไม่เพียงแค่ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนได้เท่านั้นแต่ยังได้ผักที่ปลูกเองแบบไม่ต้องพึ่งสารเคมีแถมยังได้ผักสดๆจากบ้านของตัวเองมาทำอาหารในแต่ละมื้อได้อีกด้วยหนึ่งในเคล็ดลับนี้แหละที่ช่วยลดของเหลือจากผักที่กินไม่หมดและได้ผักสดๆกลับมากินอีกครั้งโดยวิธีการปักชำซึ่งเป็นการนำผักที่เหลือจากการกินการใช้ในครัวมาทำการปักชำใหม่ให้แตกยอดอีกครั้งเพื่อนๆคะมาดูกันค่ะว่าผักชนิดไหนบ้างที่สามารถปักชำใหม่ได้ง่ายๆแล้วก็โตไวชนิดที่1ได้แก่ผักแพรวนะคะเพื่อนๆเป็นผักสวนครัวที่ปลูกง่ายขยายพันธุ์ได้หลายวิธีหนึ่งในวิธีที่นิยมก็คือการชำกิ่งซึ่งมีขั้นตอนดังนี้ 1. เลือกกิ่งพันธุ์เลือกกิ่งที่สมบูรณ์แข็งแรงไม่อ่อนหรือแก่จนเกินไปกิ่งควรจะมีความยาวประมาณ 10-15 เซนตัดกิ่งโดยใช้กรรไกรตัดกิ่งที่คมและสะอาดเพื่อป้องกันการติดเชื้อค่ะ 2. การเตรียมดินควรใช้ดินร่วนปนทรายหรือว่าดินผสมที่มีการระบายน้ำดีนะคะอาจผสมปุ๋ยหมักหรือว่าปุ๋ยคอกเล็กน้อยเพื่อเพิ่มสารอาหารในดินค่ะ 3. การปักชำวิธีก็คือเด็ดใบล่างของกิ่งออกเหลือใบบนไว้สัก 2-3 ใบเพื่อลดการคายน้ำจุ่มโคนกิ่งในน้ำยาเร่งรากถ้ามีนะคะเพื่อกระตุ้นการออกรากค่ะแต่ในที่นี่ที่กำลังเห็นอยู่นี้ไม่มีน้ำยาเร่งรากค่ะเผื่อว่าใครที่มีที่ซื้อมาหรือว่าทำไว้ใช้ก็ใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะแต่ว่าสาราไทยไม่ได้จุ่มน้ำยาเร่งรากก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะท่านผู้ชมจากนั้นก็ปักชำลงในดินลึกประมาณ 3-5 เซนติเมตรค่ะโดยให้ส่วนของใบอยู่เหนือดินนะคะไม่งั้นเน่าค่ะจากนั้นก็กดดินรอบๆกิ่งให้แน่นเพื่อให้กิ่งตั้งตรงและสัมผัสกับดินได้ดีจากนั้นก็รดน้ำให้ชุ่มค่ะข้อที่4วิธีการดูแลรักษาวางกระถางในที่ร่มรำไรมีอากาศถ่ายเทสะดวกรดน้ำให้ดินชุ่มชื้นอยู่เสมอแต่ระวังอย่าให้แฉะเกินไปประมาณ 2-3 สัปดาห์กิ่งจะเริ่มออกรากเมื่อกิ่งมีรากแข็งแรงดีแล้วสามารถย้ายไปปลูกในแปลง
หรือกระถางที่ใหญ่ขึ้นได้ค่ะเคล็ดลับเพิ่มเติมเพื่อให้กิ่งออกรากได้เร็วขึ้นอาจใช้ฮอร์โมนเร่งรากช่วยเพื่อกระตุ้นรากให้มันงอกเร็วนะคะสามารถปักชำในน้ำได้เช่นกันนะคะโดยการนำกิ่งมาแช่ในน้ำสะอาดประมาณ 1-2 สัปดาห์รากก็จะเริ่มงอกค่ะเมื่อรากยาวประมาณ 2-3 เซนติเมตรสามารถย้ายไปปลูกในดินได้การปักชำในน้ำจะทำให้เห็นรากได้ชัดเจนด้วยนะคะและยังช่วยให้กิ่งได้รับความชื้นได้อย่างสม่ำเสมอจ้าผักแพลวเนี่ยนะคะเขาชอบอยู่ในพื้นที่ธรรมชาติแล้วก็มักเจริญเติบโตได้ดีในบริเวณพื้นที่ราบชุ่มชื้นหรือว่าตามแหล่งน้ำธรรมชาตินะคะอย่างเช่นหนองหรือว่าริมบึงเขาชอบความชื้นสูงปลูกได้ในพื้นที่ร่มรำไรค่ะต่อมาก็คือผักสะระแหน่ค่ะเป็นพืชสมุนไพรตามธรรมชาติที่มีการนำใบและน้ำมันนะคะมาใช้ประโยชน์ต่อสุขภาพอีกทั้งยังใช้เป็นยาพื้นบ้านสำหรับรักษาโรคอาการต่างๆเช่นอาการปวดระบบย่อยอาหารต้านเชื้อแบคทีเรียอีกทั้งยังมีส่วนในการผสมยาสีฟันขนมอาหารสบู่และเครื่องสำอางด้วยค่ะส่วนวิธีการปลูกสะระแหน่นะคะก็คือให้เตรียมดินโดยนำดินร่วน2ส่วนทราย1ส่วนปุ๋ยหมัก1ส่วนแล้วก็ปูนขาวเล็กน้อยนะคะมาคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะจากนั้นก็เลือกกิ่งสะระแหน่ที่มีสภาพสมบูรณ์ไม่อ่อนหรือว่าแก่จนเกินไปจากนั้นก็นำไปปักลงในภาชนะที่เราเตรียมไว้ปักกิ่งสะระแหน่ให้เอนทาบกับดินแล้วรดน้ำให้ชุ่มแต่อย่าให้แฉะจนเกินไปนะคะแล้วก็นำแกลบมาโรยกลบดินค่ะเพื่อรักษาความชุ่มชื้นให้กับหน้าดินประมาณ5 วันเราก็จะเห็นว่าเขาเริ่มแตกยอดเลื้อยคลุมดินแล้วค่ะส่วนการดูแลสะระแหน่นะคะให้เราหมั่นพรวนดินบริเวณโคนต้นสะระแหน่อย่างเบามือค่ะเนื่องจากต้นสะระแหน่เขาเป็นพืชที่มีรากไม่ลึกเมื่อเติบโตเต็มที่จนเก็บได้แล้วนะคะก็ควรหมั่นใส่ปุ๋ยคอกหรือว่าปุ๋ยหมักให้กับต้นสะระแหน่ด้วยนะคะตำแหน่งที่วางต้นสะระแหน่ให้ดีนั้นก็คือระวังอย่าให้ร้อนจัดมากจนเกินไปค่ะต่อมานะคะผักชนิดที่3ก็คือการปลูกต้นหอมค่ะสามารถทำได้ง่ายๆแล้วก็มีให้เลือกหลายวิธีนะคะตามความสะดวกแล้วก็พื้นที่ที่มีอยู่ค่ะการปลูกหัวหอมเนี่ยไม่ว่าจะเลือกใช้หัวหอมมาปลูกหรือใช้โคนของต้นหอมที่เหลือใช้ของเรามาปลูกนะคะควรจะใช้ดินร่วนปนทรายที่ระบายน้ำได้ดีผสมด้วยปุ๋ยคอกหรือว่าปุ๋ยหมักเพื่อเพิ่มธาตุอาหารให้กับดินเลือกปลูกหัวหอมที่มีลักษณะสมบูรณ์ไม่มีร่องรอยของความช้ำหรือว่าเน่านะคะโดยการตัดส่วนบนของหัวหอมออกเล็กน้อยฝังหัวหอมลงในดินโดยให้ส่วนบนโผล่พื้นดินเล็กน้อยด้วยนะคะหรือจะใช้โคนต้นหอมแบบเนี้ยปลูกก็ได้ค่ะวิธีการดูแลรักษาต้นหอมนะคะคือรดน้ำให้ดินชุ่มชื้นอยู่เสมอแต่ไม่ถึงกับแฉะเกินไปหรือว่าน้ำขังไม่ได้นะคะต้นหอมเขาชอบแสงแดดอย่างน้อย6 ชั่วโมงต่อวันค่ะใส่ปุ๋ยคอกหรือว่าปุ๋ยหมักทุกๆ 1-2 สัปดาห์เพื่อบำรุงต้นให้แข็งแรงปลูกต้นหอมในบริเวณที่มีอากาศถ่ายเทได้สะดวกการปลูกในกระถางควรจะเลือกกระถางที่มีรูระบายน้ำนะคะผักชนิดที่4ก็คือโหระพาค่ะเพื่อนๆมีหลายวิธีนะคะแต่ว่าวันนี้เราปลูกด้วยวิธีการปักชำค่ะตัดกิ่งโหระพาที่โตเต็มที่หรือกิ่งที่เรานำมารับประทานใบแต่เหลือยอดไว้นะคะให้ยาวสักประมาณ 5-10 เซนก็ได้ค่ะเด็ดใบออกและเหลือไว้เพียงบางส่วนนำไปปักชำลงในแปลงหรือว่ากระถางจากนั้นก็ใช้หญ้าแห้งหรือว่าฟางนะคะคลุมเพื่อปิดหน้าดินนะคะรักษาความชื้นของหน้าดินแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มค่ะโหระพาจะชอบดินร่วนซุยระบายน้ำได้ดีมีอินทรีย์วัตถุสูงและต้องการแสงแดดอย่างน้อย6 ชั่วโมงต่อวันค่ะ
รดน้ำให้ดินชุ่มชื้นอยู่เสมอนะคะแต่ระวังอย่าให้มีน้ำขังค่ะใส่ปุ๋ยหมักหรือว่าปุ๋ยคอกเพื่อบำรุงต้นเดือนละครั้งหรือว่าปุ๋ยสูตร15-15-15หลังจากการเก็บเกี่ยวตัดยอดอ่อนอย่างสม่ำเสมอเพื่อกระตุ้นการแตกยอดใหม่ตัดดอกที่เริ่มบานออกนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้ต้นแก่เร็วค่ะชนิดต่อมาก็คือผักชัยยานะคะวิธีการเลือกกิ่งก็ให้เลือกกิ่งกึ่งแก่กึ่งอ่อนค่ะยาวสักประมาณ15เซนนะคะปักชำในกระถางหรือว่าถุงเพาะชำก็ได้ที่มีดินร่วนระบายน้ำดีหรือดินที่ผสมปุ๋ยหมักนะคะโดยการตัดกิ่งพันธุ์ชัยยาให้เฉียง45องศาเด็ดใบล่างออกเหลือใบบนไว้สัก 2-3 ใบกิ่งพันธุ์เนี่ยปักชำให้ลึกสักประมาณ 5-10 เซนแล้ววางในที่ร่มรำไรอากาศถ่ายเทสะดวกรดน้ำสม่ำเสมอจนกว่ารากจะงอกและแข็งแรงวิธีการดูแลรักษาหลังจากการปักชำแล้วนะคะก็คือการรดน้ำให้ดินชุ่มชื้นอยู่เสมอนั่นเองนะคะแต่ระวังอย่าให้ดินแฉะเกินไปค่ะเขาชอบแสงแดดรำไรใส่ปุ๋ยเมื่อเริ่มแตกใบใหม่ให้ใส่ปุ๋ยหมักหรือว่าปุ๋ยคอกเพื่อบำรุงต้นให้แข็งแรงนะคะต่อมาก็คือชะพลูค่ะให้เลือกกิ่งที่สมบูรณ์แข็งแรงและไม่อ่อนหรือว่าแก่จนเกินไปนำมาปักชำในดินร่วนระบายน้ำได้ดีหรือว่าดินที่ผสมกับปุ๋ยหมักตัดกิ่งพันธุ์ชะพลูให้มีความยาวสักประมาณ 10-15 เซนโดยการตัดให้เฉียง45องศาเพื่อเพิ่มพื้นที่ในการดูดซึมน้ำและอาหารเด็ดใบล่างออกให้เหลือใบบนไว้สักประมาณ 2-3 ใบค่ะจากนั้นก็นำกิ่งมาปักชำให้ลึกสักประมาณ 5-7 เซนนะคะรดน้ำให้ชุ่มวางไว้ในที่ร่มรำไรอากาศถ่ายเทได้สะดวกรักษาให้ดินชุ่มชื้นอยู่เสมอนะคะชะพลูชอบแสงแดดรำไรเมื่อต้นเริ่มโตแตกใบใหม่ก็ให้ใส่ปุ๋ยหมักหรือว่าปุ๋ยคอกค่ะชนิดต่อมาก็คือผักชีฝรั่งค่ะที่จะต้องควรปลูกติดบ้านไว้เลยนะคะเลือกต้นที่สมบูรณ์แข็งแรงแล้วก็มีรากติดอยู่นะคะนำมาปักชำโดยใช้ดินร่วนระบายน้ำดีหรือว่าดินผสมปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกก็ได้นะคะตัดแต่งใบที่มีอยู่ด้านล่างออกบ้างเพื่อลดการคายน้ำใช้มือหรือว่าอุปกรณ์ทำหลุมเล็กๆนะคะในดินแล้วก็นำต้นผักชีฝรั่งที่เตรียมไว้เนี่ยลงปลูกในหลุมกลบดินรอบโคนต้นให้แน่นพอประมาณแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มค่ะวางกระถางในที่ร่มรำไรมีอากาศถ่ายเทสะดวกรดน้ำสม่ำเสมอเพื่อรักษาความชื้นในดินเมื่อต้นเริ่มแข็งแรงนะคะก็สามารถย้ายไปปลูกในที่ที่มีแสงแดดมากขึ้นได้ค่ะต้นผักชีฝรั่งเขาชอบแสงแดดรำไรนะคะไม่ชอบแดดจัดหรือว่าแดดที่โดนโดยตรงนะคะหวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมไลค์แชร์สาระไทยสวัสดีค่ะ